ก็ในบ้านแม่ให้บ้านแม่มาพ่อของภูผาเป็นภูใหญ่ลืมว่าคานโผคานโบว่าของภูผาเป็นภูใหญ่เป็นไรเป็นเป็นไรเป็นเร็วมีความคอยฝึกแล้วนะเป็นแล้ววันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกันควานช้างกัดได้มันกัดได้ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถวใบโบกทำจะไปเห็ดมันจับหางช้างกินข้างหน้าจะกัดมันจะกัดจะกัดใบโบกซ้ายงวงจับจับฐานมาเลยว่ะฐานมาควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถวใบบัวใช้งวงจับหาง